คลื่นอนาคตคลื่นความรู้สู่การพัฒนาสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะนี่คือรายการคลื่นอนาคตนะคะพบกันเป็นประจำค่ะกับดิฉันกิติมาพรจิตราธรนะคะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์หลังข่าว 5 โมงเย็นค่ะเรานำเสนอเรื่องราวด้านงานวิจัยนะคะหลากหลายเรื่องราวทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์สังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์นะคะเราสลับสับเปลี่ยนกันไปตามประเด็นที่ปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันด้วยนะคะและวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับนักวิจัยนะคะเรื่องของการจัดการด้านวัตถุอันตรายในประเทศไทยหลายท่านฟังตรงนี้แล้วคงจะนึกออกนะคะหลายเรื่องที่เราได้สูญเสียชีวิตของประชาชนนะคะที่เกิดจากวัตถุอันตรายต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารโพแทสเซียมคลอเรตที่จังหวัดเชียงใหม่ที่โรงงานลำไยนะคะโคบอลต์60แล้วก็สารก๊าซต่างๆที่รั่วไหลมาจากโรงงานที่จังหวัดระยองซึ่งล่าสุดนะคะก็มีผู้เสียชีวิตกันไปแล้วด้วยในหลายๆรายที่เกิดขึ้นวันนี้เราจะไปคุยกันค่ะกับรองศาสตราจารย์ดร.วราพันธ์ ด่านอุตรานะคะท่านอยู่ภาควิชาชีวเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและช่วงต่อยอดเราก็มีอีกท่านหนึ่งค่ะรองศาสตราจารย์สุชาตาชินจิตนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสนับสนุนการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อจัดการทรัพยากรธรรมชาติและดุลยภาพสิ่งแวดล้อมรวมถึงสวัสดิการสาธารณะจากสกว.มาร่วมพูดคุยกันวันนี้เราจะไปดูกันค่ะว่าเกิดปัญหาตรงนี้แล้วนะคะนักวิจัยของเรานั้นได้ลงไปพบอะไรบ้างหรือว่าไปทำอะไรกันตรงนี้บ้างนะคะแล้วก็แนวทางแก้ไขเรื่องของการจัดการวัตถุอันตรายในประเทศไทยนั้นจะเป็นอย่างไรติดตามให้ได้ค่ะในช่วงของคนวิจัยและช่วงต่อยอดช่วงท้ายรายการนะคะเรามีคำถามประจำสัปดาห์ด้วยค่ะสำหรับท่านผู้ฟังนะคะที่ติดตามฟังรายการของเรามาตลอดนั้นตอบคำถามได้แน่นอนติดตามนะคะช่วงเปิดบันทึกค่ะเรามีคำถามประจำสัปดาห์รวมถึงเฉลยคำถามสัปดาห์ที่แล้วนะคะช่วงบันทึกคนเก่งค่ะตอนนี้เราไปติดตามเรื่องราวของงานวิจัยกันในช่วงเปิดบันทึกกันก่อนค่ะเปิดบันทึกจากเหตุการณ์โรงงานลำไยระเบิดที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อปลายปีที่แล้วส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากและเมื่อเร็วๆนี้ได้มีการพบกากสารกัมมันตรังสีโคบอลต์60ในโรงเก็บของร้านค้าของเก่าจนกระทั่งมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการสัมผัสกากสารกัมมันตรังสีเหล่านี้และล่าสุดพบว่ามีการรั่วไหลของก๊าซคาร์บอนิลคลอไรด์ที่โรงงานไทยโพลีคาร์บอเนตในนิคมอุตสาหกรรมผาแดงมาบตาพุธจังหวัดระยองซึ่งจากเหตุการณ์เหล่านี้จึงมีคำถามตามมาว่าสารมีพิษเหล่านี้มาจากไหนและการจัดการด้านวัตถุอันตรายในประเทศทำไมถึงไร้ประสิทธิภาพเช่นนี้จากการศึกษาเกี่ยวกับแนวคิดการประสานงานการสร้างความปลอดภัยด้านสารเคมีและวัตถุอันตรายของรองศาสตราจารย์ดร.วราพันธ์ ด่านอุตราจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกว.ชี้ให้เห็นว่าการจัดการด้านวัตถุอันตรายในประเทศไทยจะมีแผนแม่บทพัฒนาความปลอดภัยด้านเคมีวัตถุแห่งชาติพุทธศักราช 2540 ถึง 2544 เป็นแผนหลักเพื่อให้การพัฒนาความปลอดภัยเป็นไปในแนวทางเดียวกันอย่างมีประสิทธิภาพแต่ไม่มีการแปลความตามแผนแม่บทให้เป็นแผนปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมส่งผลให้ในทางปฏิบัติยังไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอค่ะโดยในแผนแม่บทได้บรรจุกิจกรรมต่างๆภายใต้แผนซึ่งมีทั้งงานพัฒนาด้านระบบข้อมูลข่าวสารและการบริหารจัดการพระราชบัญญัติวัตถุอันตรายพุทธศักราช 2535 เป็นกฎหมายหลักที่เกี่ยวข้องกับวัตถุอันตรายซึ่งมีสาระสำคัญเกี่ยวกับการควบคุมผลิตนำเข้าส่งออกหรือมีไว้ครอบครองโดยการดำเนินงานควบคุมตามพระราชบัญญัตินี้จะอยู่ภายใต้ประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมพุทธศักราช 2538 เรื่องบัญชีรายชื่อวัตถุอันตรายและมาตรฐานป้องกันอุบัติภัยเกี่ยวกับการขนส่งโดยมีหน่วยงานที่รับผิดชอบได้แก่กรมโรงงานอุตสาหกรรมกรมวิชาการเกษตรและสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
สำหรับการดูแลความปลอดภัยจากสารเคมีในการทำงานจะมีประกาศกระทรวงมหาดไทยที่กำหนดสวัสดิการเกี่ยวกับสุขภาพอนามัยและความปลอดภัยสำหรับลูกจ้างโดยมีกรมแรงงานและสวัสดิการสังคมเป็นหน่วยงานรับผิดชอบขณะเดียวกันยังมีการดำเนินการในรูปของคณะกรรมการป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติที่ทำหน้าที่เสนอนโยบายและแนวทางปฏิบัติต่างๆในการป้องกันอุบัติภัยเพื่อให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติค่ะนอกจากนี้ยังมีคณะกรรมการวัตถุอันตรายที่แต่งตั้งโดยรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมทำหน้าที่ในการให้ความเห็นแก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการควบคุมวัตถุอันตรายและการป้องกันและคณะกรรมการว่าด้วยความปลอดภัยด้านเคมีวัตถุด้วยซึ่งแต่งตั้งด้วยกระทรวงสาธารณสุขเพื่อกำหนดนโยบายและการดำเนินงานเพื่อป้องกันการเสี่ยงจากเคมีวัตถุและเพื่อให้เกิดความปลอดภัยจากการใช้และการขนส่งเคมีวัตถุอันตรายทั่วราชอาณาจักรค่ะจะเห็นได้ว่าในเชิงโครงสร้างการบริหารจัดการถือได้ว่ามีหน่วยงานรักษากฎหมายตามพระราชบัญญัติและประกาศกฎกระทรวงที่เป็นรายละเอียดในการควบคุมดูแลให้มีการปฏิบัติตามกฎหมายการทำงานโดยมีคณะกรรมการและอนุกรรมการซึ่งมีกรอบการทำงานดูเสมือนว่าจะครอบคลุมไปทุกเรื่องแต่ทว่าในทางปฏิบัติยังขาดกลไกในการนำนโยบายและแผนลงสู่การปฏิบัติยังไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอค่ะซึ่งจะเห็นได้จากการพบกากสารกัมมันตรังสีโคบอลต์ 60ในโรงเก็บของร้านค้าของเก่าจนกระทั่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการสัมผัสกากสารกัมมันตรังสีเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นผลจากการล้มเหลวในการดูแลและควบคุมในด้านวัตถุอันตรายของหน่วยงานรัฐเนื่องจากระบบข้อมูลยังขาดเกณฑ์มาตรฐานและมีวัฒนธรรมในการทำงานแบบตัวใครตัวมันทำให้ขาดการจัดการเชิงระบบที่มองภาพรวมของประเทศมากกว่าการมองเฉพาะขอบเขตงานของหน่วยงานแต่ละหน่วยเท่านั้นซึ่งจากการติดตามสถิติการนำเข้าวัตถุเคมีอันตรายเพื่อวิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหาและความขัดแย้งของข้อมูลพบว่าจากการเปรียบเทียบข้อมูลในบัญชีรายชื่อวัตถุอันตรายตามประกาศต่างๆจะมีการเรียกชื่อไม่อยู่ในระบบเดียวกันทำให้ผิดพลาดได้ง่ายขณะเดียวกันการวิเคราะห์แบบฟอร์มที่ต้องใช้ในการนำเข้าวัตถุอันตรายทางเรือจากแบบฟอร์มของกรมวิชาการเกษตรกรมโรงงานอุตสาหกรรมสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากรมเจ้าท่ากรมศุลกากรและท่าเรือกรุงเทพนั้นซึ่งตามแบบฟอร์มเหล่านี้จะมีรายละเอียดระบุเพื่อการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ของหน่วยงานนั้นๆโดยผู้อนุญาตนำเข้าจะใช้แบบฟอร์มและข้อปฏิบัติที่แตกต่างกันโดยไม่มีการบังคับให้มีการใช้เลขอ้างอิงขณะเดียวกันการติดตามการปฏิบัติจริงในการนำเข้าสารเคมีวัตถุจะมีข้อมูลการขนถ่ายวัตถุอันตรายไม่ตรงกับคำร้องเช่นรายการไม่ตรงกับจำนวนหีบห่อและน้ำหนักคลาดเคลื่อนไม่ระบุการนำเข้ามีการขนถ่ายวัตถุอันตรายในสถานที่ไม่ตรงกับคำขอซึ่งเมื่อรายละเอียดของข้อมูลและการอ้างอิงของแต่ละหน่วยงานแตกต่างกันทำให้การสื่อความหมายและข้อมูลที่ได้ไม่ตรงกันค่ะดังนั้นจากการศึกษาอาจกล่าวได้ว่าปัญหาการเก็บข้อมูลสถิติของแต่ละหน่วยงานซึ่งเป็นไปโดยอิสระเพื่อสนองต่อวัตถุประสงค์และนโยบายที่อาจจะแตกต่างกันขณะเดียวกันระบบการเก็บข้อมูลแตกต่างทำให้ไม่สามารถนำมาเชื่อมโยงกันได้จึงทำให้การติดตามการนำเข้าของสารอันตรายเหล่านี้เพราะไม่มีข้อมูลที่เป็นภาพรวมของวัตถุอันตรายที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศได้อย่างแท้จริงหากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้มีการดำเนินงานที่ให้เกิดเป็นระบบในการปฏิบัติและมีการเชื่อมโยงเครือข่ายข้อมูลกันได้จะทำให้การพัฒนาระบบความปลอดภัยจากวัตถุอันตรายมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยสร้างคนสร้างปัญญาพัฒนางานวิจัยคนวิจัย
คุณผู้ฟังคะหลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวในช่วงเปิดบันทึกกันแล้วนะคะมาถึงช่วงคนวิจัยค่ะเราจะมาสนทนากับคนวิจัยของเรานะคะซึ่งทางรายการของเราก็ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.วราพันธ์ด่านอุตราค่ะท่านเป็นอาจารย์ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะตอนนี้อาจารย์ก็อยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะค่ะอาจารย์คะในช่วงของเปิดบันทึกกันนะคะก็มีประเด็นปัญหาหลายเรื่องทีเดียวนะคะในเรื่องของสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องของโรงงานลำไยที่จังหวัดเชียงใหม่รวมถึงโคบอลต์60นะคะที่เป็นข่าวกันที่สมุทรปราการและล่าสุดก็เรื่องของก๊าซต่างๆที่ระยองอันนี้จะมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ติดต่อกันมาตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ค่ะคือจากข้อที่สรุปแล้วก็ทุกท่านคงจะอ่านตามข่าวจากสื่อมวลชนต่างๆเนี่ยนะคะสำหรับดิฉันเนี่ยก็คิดว่าอาจจะสรุปได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะที่สำคัญก็คือว่าคนขาดความรู้ในการปฏิบัติที่ถูกต้องในการใช้สารอันตรายนะคะอย่างในกรณีแรกของโพแทสเซียมคลอเรตที่ระเบิดนั้นเนี่ยก็เพราะว่าผู้ใช้เนี่ยนำโพแทสเซียมคลอเรตไปผสมกับกรรมฐานซึ่งเป็นข้อห้ามนะคะสำหรับกรณีที่สองเกี่ยวกับโคบอลต์60เนี่ยก็ผู้ที่ไปเก็บมาเนี่ยก็ไม่ทราบว่าสัญลักษณ์อันตรายที่ปรากฏอยู่นั้นคืออะไรนะคะแล้วก็ไปเก็บมาเปิดเข้านะคะสำหรับกรณีของแก๊สเนี่ยเข้าใจว่าจะเกิดจากการซ่อมอุปกรณ์การใช้งานนะคะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนี่เรื่องของการขาดความรู้ความเข้าใจคือถ้าจะเผื่อจะสรุปเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะโดยแบ่งพูดกันเป็นกลุ่มๆแล้วก็สาเหตุเนี่ยนะคะดิฉันก็คิดว่าเราน่าจะดูได้ตั้งแต่ว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยจะไม่อาจจะไม่สนใจนะคะหรือไม่ทราบว่าอันตรายของสารที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนี้เป็นอย่างไรอีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่ทำงานเช่นคนที่อยู่ในห้องปฏิบัติการก็ดีในโรงงานอุตสาหกรรมหรือเกษตรกรก็ดีเนี่ยนะคะส่วนหนึ่งอาจจะไม่ใส่ใจหาความรู้นะคะหรือเมื่อทราบแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำนะคะอีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญก็คือผู้ประกอบการเนี่ยนะคะก็อาจจะไม่ปฏิบัติตามกฎหมายทั้งที่มีข้อแนะนำมีเกณฑ์การปฏิบัติอยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นโดยไม่สามารถจะกระทำได้หรือไม่สนใจหรืออาจจะขาดความรู้ที่จะปฏิบัติถึงแม้จะเต็มใจทำก็ตามนะคะอีกอย่างหนึ่งอาจจะพูดได้ก็คือว่าเมื่อทราบข้อปฏิบัติแล้วยินดีจะปฏิบัติแต่การปฏิบัติให้เกิดผลให้เกิดความปลอดภัยนั้นเนี่ยอาจจะต้องลงทุนสักหน่อยนะคะก็อาจจะเป็นข้อที่เป็นอุปสรรคได้อีกหน่วยงานอีกส่วนหนึ่งคือหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมีหน้าที่ตามกฎหมายในการปฏิบัติแต่ว่าข้อปฏิบัติเนี่ยอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะคะอาจจะเนื่องจากว่าแต่ละหน่วยงานเนี่ยมีภาระหน้าที่ประจำที่ต้องปฏิบัติหรือในบางกรณีอาจพูดได้ว่าขาดรูปแบบแล้วก็ระบบการจัดการที่เสริมกันระหว่างหน่วยงานขาดข้อมูลที่สื่อกันได้นะคะหรือบางทีก็อาจจะขาดบุคลากรงบประมาณส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งที่ฉันคิดว่าอาจจะยังขาดอยู่ก็คือจิตสำนึกในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องนะคะค่ะจากที่อาจารย์ได้มีการแบ่งกลุ่มหรือว่าต่างๆขึ้นมาแล้วทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะคะสูญเสียทั้งชีวิตรวมถึงเรื่องของความไม่ไว้วางใจรวมถึงความไม่ปลอดภัยในชีวิตของประชาชนเราก็จะมีการทบทวนกันแบบนี้อยู่เสมออาจารย์มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ยค่ะสะท้อนในเรื่องของการจัดการวัตถุอันตรายในประเทศไทยของเราเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คือมักจะมีคนกล่าวหรือสื่อมวลชนก็ดีนะคะจะพูดว่าไม่มีผู้รับผิดชอบไม่สนใจนะคะไม่มีระบบการจัดการที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราลองทบทวนดูนะคะการจัดการวัตถุอันตรายในประเทศเราเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี 2503 ซึ่งมีประกาศคณะปฏิวัติออกมาหลายฉบับนะคะต่อจากนั้นก็จะมีการออกกฎหมายมาเป็นลำดับจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยถ้าเผื่อรวบรวมไม่ผิดเนี่ยนะคะหน่วยงานที่ดูแลเคมีวัตถุเนี่ยมีถึง12กระทรวงมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยกว่า30ฉบับ
เฉพาะหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวข้องกับอุบัติภัยจากสารเคมีเนี่ยนะคะมีถึง5 กระทรวงและกฎหมายที่เกี่ยวข้องอีก17 ฉบับนะฮะสำหรับกฎหมายที่สำคัญเนี่ยอย่างพระราชบัญญัติวัตถุอันตรายพศ2535เนี่ยก็มีมาตรการควบคุมคือตามมาตราต่างๆเนี่ยจะระบุไว้ครอบคลุมทุกๆด้านนะคะในขณะเดียวกันก็จะเปิดโอกาสให้หน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบนะคะจะเป็นหน่วยงานที่ออกมาตรการควบคุมก็ดีหน่วยงานที่ดูแลในส่วนอื่นๆก็ดีเนี่ยสามารถจะออกเกณฑ์ในการปฏิบัติให้เหมาะสมนะคะในการปฏิบัติภายใต้กฎหมายนั้นๆเนี่ยได้อย่างเช่นการขอขึ้นทะเบียนหรือการนำเข้าสารอันตรายเนี่ยก็จะมีวิธีปฏิบัติว่าจะต้องกรอกแบบฟอร์มจะต้องมีเอกสารประกอบเช่นมีเอกสารประกอบเรื่องข้อมูลความปลอดภัยของสารเคมีแนบมาด้วยนะคะนอกจากนี้ในกฎหมายบางมาตราก็อาจจะระบุถึงการจัดเก็บนะคะมีเกณฑ์ทั้งในแง่ภาชนะสถานที่แล้วก็อื่นๆเพราะฉะนั้นคงเรียกได้ว่าบ้านเรานี่มีกฎหมายมีระบบพอสมควรนะคะแต่การจะปฏิบัติให้ครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยก็คงต้องการปัจจัยหลายๆอย่างค่ะค่ะเท่าที่มองดูนี่เรามีกฎหมายแต่เรื่องของการปฏิบัติเราขาดตรงนี้เหรอคะอาจารย์ค่ะก็อย่างที่เรียนนะคะว่าการปฏิบัตินั้นเนี่ยอย่างเราเองเนี่ยอาจจะทราบว่าของอย่างนั้นมีอันตรายแต่เราก็ยังใช้อยู่นะคะในแง่ของผู้ประกอบการอาจจะบอกผู้ทำงานว่าให้ใส่ถุงมือหาถุงมือมาให้เรียบร้อยนะคะแต่คนปฏิบัติงานก็บอกว่าใส่แล้วไม่ถนัดนะคะคือในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยเรียนคิดว่าถ้าเราพูดถึงข้อสุดท้ายเลยพูดถึงจิตสำนึกเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นจุดตั้งต้นได้ก็แล้วก็ตามมาด้วยการที่ว่ามีความรู้นะคะแล้วปฏิบัตินะคะค่ะพูดถึงตรงนี้แล้วเรามาถึงเรื่องของการศึกษานะคะที่อาจารย์ได้มีการศึกษาถึงแนวคิดเรื่องของการประสานงานการสร้างความปลอดภัยด้านสารเคมีแล้วก็วัตถุอันตรายตรงนี้อาจารย์พบอะไรบ้างคะอาจารย์ค่ะก็คงต้องเรียนว่าโครงการนี้เนี่ยนะคะเป็นโครงการที่กองทุนสนับสนุนการวิจัยได้ให้ความสนับสนุนมาโดยตลอดนะคะมาถึงตรงนี้เนี่ยสิ่งที่พบเนี่ยนะคะค่อนข้างชัดเจนก็คือว่าการปฏิบัติงานของหน่วยงานที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเช่นเกี่ยวข้องกับการควบคุมการมีการผลิตการครอบครองหรือการนำเข้าสารอันตรายเนี่ยยังเป็นไปในลักษณะที่เป็นไปตามความจำเป็นของหน่วยงานเช่นการเก็บข้อมูลปริมาณการนำเข้าสารอันตรายนะคะอย่างกรมศุลกากรเนี่ยก็มีวิธีการเก็บเฉพาะเรื่องที่อำนวยในการเก็บภาษีเป็นต้นนะคะหน่วยงานอื่นๆก็เช่นเดียวกันก็คือว่ามีการทำงานโดยที่เป็นไปโดยอิสระเพื่อสนองวัตถุประสงค์ของหน่วยงานนั้นๆนะคะแต่ว่าไม่ได้มีส่วนที่เอื้อต่อการสื่อข้อมูลเพื่อให้เกิดการรวบรวมได้ข้อมูลที่ใช้เป็นประโยชน์ต่อการแก้ปัญหาของประเทศได้จริงซึ่งดิฉันคิดว่าอันนี้คงเป็นส่วนที่เราอาจจะทราบกันอยู่แต่ว่าจากการศึกษานี้ชี้ให้เห็นชัดขึ้นว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญนะคะค่ะอันนี้ค่อนข้างที่จะเห็นภาพชัดเจนนะคะจากการศึกษาที่อาจารย์ได้ถึงตรงนี้แล้วปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างที่เราได้เห็นแล้วก็ได้พบกันอยู่นะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งใหม่ๆเลยมันเป็นสิ่งที่เป็นมานานแล้วด้วยนะคะค่ะอาจารย์คะในส่วนของการศึกษาตรงนี้เนี่ยอาจารย์ใช้วิธีการศึกษายังไงคะก็คือเราก็เข้าไปทำงานนะคะโดยเก็บข้อมูลของหน่วยงานต่างๆเช่นไปที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมกรมวิชาการเกษตรสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องการขึ้นทะเบียนการอนุญาตนำเข้านะคะเราก็ไปศึกษาระบบการเก็บข้อมูลของเขาว่าเป็นอย่างไรนอกจากนี้เราก็ไปเก็บข้อมูลจริงที่อย่างเรียนเมื่อกี้คือกรมศุลกากรกรมเจ้าท่านะคะท่าเรือกรุงเทพซึ่งเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสารอันตรายเข้าประเทศนะคะโดยทางเรือเนี่ยเราก็ไปดูว่าเขาใช้แบบฟอร์มอะไรมีวิธีการจัดการเอกสารอย่างไรแล้วก็ดูว่าข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยสื่อกันได้หรือเปล่านะคะคือไปนั่งทำกับเขาจริงๆแล้วในส่วนที่อาจารย์ได้ไปพบนี่เขาทำกันยังไงอาจารย์ลองยกตัวอย่างให้เราได้เห็นกันสักนิดได้ไหมคะอย่างที่เรียนเมื่อกี้นะคะหน่วยงานแต่ละหน่วยก็ทำงานกันเต็มที่แล้วก็เก็บข้อมูลเพื่อเอื้อต่อ
การทำงานของหน่วยงานนั้นๆนะคะแต่ว่าในลักษณะการทำงานเนี่ยก็ยังเรียนอุปสรรคที่ว่าทำงานประจำวันก็มากมายแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่มีเวลาที่จะที่จะไปดูว่าข้อมูลที่เก็บเนี่ยสามารถจะนำต่อไปให้หน่วยงานอื่นใช้งานได้หรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คงเป็นส่วนที่เรียกว่าเมื่อเราชี้ออกมาแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ที่จะทำงานร่วมกันต่อไปนะคะแล้วก็ตัวอย่างที่ได้พบมาจริงๆก็คือว่าถ้าเรานั่งร่วมมือกันทำงานนะคะอย่างกรณีศึกษาที่ดิฉันสรุปในรายงานวิจัยเนี่ยก็พบว่ากรมศุลกากรท่าเรือกรุงเทพแล้วก็กรมเจ้าท่าเนี่ยทั้ง3หน่วยงานเนี่ยมีคนที่ยินดีร่วมมือในการทำกรณีศึกษาและผลจากกรณีศึกษาก็พบว่าเราสามารถจะสื่อกันได้เพียงแต่ว่าต้องการคนมาต่อข้อมูลกันสักหน่อยค่ะแล้วพอพบตรงจุดนี้แล้วเนี่ยค่ะในเรื่องของความเป็นไปได้ที่เราจะมีการมาร่วมมือกันตรงนี้อาจารย์ว่ามีโอกาสไหมคะก็ดิฉันก็เรียกว่ามั่นใจทีเดียวแหละนะคะแล้วก็คงต้องเรียนว่าจากการทำงานนี้เนี่ยก็เกิดความประทับใจว่าคนตั้งใจทำงานเนี่ยมีอยู่ทุกแห่งนะคะแต่ว่าต้องการจัดการเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยเพื่อให้เกิดการประสานงานให้เกิดระบบการทำงานนะคะเพราะฉะนั้นแน่ใจว่าถ้าเราร่วมมือกันทำงานก็จะได้ระบบที่เป็นประโยชน์นะคะค่ะแน่นอนว่าไม่ใช่เพียงหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องร่วมมือกันอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวมาแล้วและจากการศึกษาล่ะคะอาจารย์มีปัญหาแล้วก็อุปสรรคยังไงบ้างคะที่ได้ทำการศึกษาตรงนี้ค่ะถ้าจะเรียกว่าปัญหาก็อาจจะได้ในกรณีที่ว่าเราใช้เวลามากนะคะเพราะว่าต้องไปลงแรงทำในสิ่งที่อาจจะยังไม่ใช่งานประจำของหน่วยงานอย่างกรมเจ้าท่าเป็นต้นเนี่ยนะคะเราก็ไปช่วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เวลามากแต่ว่าอุปสรรคเนี่ยดิฉันคิดว่าเรียกได้ว่าไม่มีก็แล้วกันเพราะว่าเกิดความร่วมมืออย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้นะคะก็เรียกได้ว่ามีคนตั้งใจทำงานอย่างที่อาจารย์บอกกันนะคะน่ายินดีทีเดียวแต่ว่าปัญหาต่างๆนี่ก็รู้สึกว่ายังจะต้องรอการแก้ไขอีกหลายเรื่องทีเดียวนะคะช่วงต่อยอดค่ะอาจารย์คะเดี๋ยวช่วงต่อยอดเรามีอีกท่านหนึ่งนะคะที่ท่านจะมาร่วมสนทนากับเราก็คือรองศาสตราจารย์สุชาตาชินจิตค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสนับสนุนการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะเพื่อจัดการทรัพยากรธรรมชาติดุลยภาพสิ่งแวดล้อมและสวัสดิการสาธารณะแหมชื่อยาวทีเดียวนะคะวันนี้เราจะไปร่วมกันสนทนากับอาจารย์สุชาตารวมถึงรองศาสตราจารย์ดร.วราพันธ์ก็ยังอยู่กับเราในช่วงต่อยอดนะคะยังมีอีกหลายประเด็นนะคะที่จะพูดคุยกันช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะต่อยอดคุณผู้ฟังคะเรามากันถึงช่วงต่อยอดแล้วค่ะเราคุยกันนะคะเกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับแนวคิดการประสานงานการสร้างความปลอดภัยด้านสารเคมีและวัตถุอันตรายค่ะในเมืองไทยเราก็เรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้นะคะเป็นสิ่งที่ล่อแหลมทีเดียวแล้วก็บ้านเรานั้นก็มีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะว่าจะมีการประสานงานกันอย่างไรอย่างที่คนวิจัยของเราได้พูดตั้งแต่ต้นแล้วมาถึงช่วงต่อยอดค่ะนอกจากรองศาสตราจารย์ดร.วราพันธ์ด่านอุตรานะคะท่านยังอยู่กับเราค่ะเรายังมีอีกท่านหนึ่งที่จะมาร่วมต่อยอดกับเราขอแนะนำค่ะรองศาสตราจารย์สุชาตาชินจิตนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสนับสนุนการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อจัดการทรัพยากรธรรมชาติดุลยภาพสิ่งแวดล้อมและสวัสดิการสาธารณะจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยสวัสดีค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะค่ะสักครู่นี้ได้ฟังในส่วนของอาจารย์วราพันธ์แล้วนะคะอาจารย์มองปัญหาเรื่องของวัฒนธรรมการทำงานเป็นยังไงบ้างค่ะคือดิฉันอยากจะขอพูดเฉพาะส่วนที่มันเป็นเชิงลบนะคะว่าลักษณะการทำงานที่มันเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาเนี่ยคือเรามักจะทำงานในลักษณะแยกส่วนนะคะแล้วก็มองภายในกรอบของเราเองไม่มองภาพรวมที่เกิดขึ้นแล้วก็อีกอย่างนึงคือการใช้ฐานความรู้มาเป็นตัวเสริมให้งานนี้มันดีขึ้นเพราะฉะนั้นลักษณะการทำงานนี้อาจจะสืบเนื่องมาจากวิธีคิดของเราซึ่งเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งก็คือวิธีคิดแบบติดกรอบ
มันอาจจะเป็นเพราะความเคยชินกับระบบนะคะที่ทำให้เราต้องวนเวียนอยู่แต่งานที่เป็นลักษณะงานประจำมันก็เลยไม่มีเวลาที่จะคิดออกไปข้างนอกตัวมากนักทำให้เกิดการลักษณะของการปิดกั้นทางปัญญาพอสมควรทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นจากสภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันจะว่าความผิดไม่ใช่ความผิดนะของใครแต่ว่าเป็นลักษณะการทำงานที่ว่าเขามีความจำเป็นอย่างนั้นหน่วยงานต่างๆมีความจำเป็นและก็ทำตามวัตถุประสงค์และก็ขอบเขตงานหน้าที่ของเขาทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นเนื่องจากการขาดการมองไอ้ภาพรวมอันนี้นะคะที่ไม่เห็นภาพรวมของในระดับประเทศมันก็เลยทำให้ลักษณะของการเก็บข้อมูลก็ดีการคิดอะไรต่างๆก็ดีเนี่ยมันจะคิดภายใต้ภาระงานของตัวเองเท่านั้นของหน่วยงานเท่านั้นก็เลยไม่ไปเชื่อมโยงกับคนอื่นไม่ไปเชื่อมโยงในเชิงระบบปัญหามันก็เลยเกิดขึ้นได้จะมองแนวทางเรื่องของปัญหาลักษณะแบบนี้นี่เราจะมีแนวทางแก้ไขได้ไหมคะอาจารย์สิ่งที่คิดว่าน่าจะแก้ได้ซึ่งเราเห็นจากโครงการนี้เป็นตัวอย่างเนี่ยนะคะเราใช้วิจัยเป็นตัวนำนะคะเป็นตัวนำหรือคำว่าวิจัยหรือวิชาการก็คืออันเดียวกันเนี่ยเป็นตัวนำที่ดึงเอาคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาทำด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นการทำด้วยกันนะมันเป็นการที่ได้แลกเปลี่ยนมุมมองซึ่งกันและกันแล้วก็เอาวิชาการเข้าไปเสริมเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่มันจะขาดด้อยไปเนี่ยมันก็จะเติมเต็มขึ้นทำให้มองเห็นอะไรที่เป็นภาพรวมแล้วก็เชื่อมโยงได้มากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ใจกว้างแล้วเนี่ยนะคะเขาย่อมเปิดที่จะบอกว่าก็อยากทำงานให้ดีขึ้นใช่ไหมคะแล้วพอมีอะไรไปเสริมเข้าเขาก็ยินดีที่จะมาร่วมมือด้วยอย่างกรณีที่อาจารย์วรพันธ์ได้ไปพบเนี่ยเป็นคนที่อยากจะทำงานให้มันดีเพียงแต่ว่าเมื่อมีการไปชี้นำโดยใช้วิชาการเข้าไปเนี่ยมันถึงได้เห็นร่วมกันว่าถ้าเรามาร่วมมือกันทำงานไปด้วยกันเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่จะแก้ปัญหานี้ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์คะตรงนี้ก็เรียกได้ว่าการที่มีการวิจัยหรือว่านำเรื่องของการศึกษาเข้ามาอย่างที่อาจารย์วราพันธ์ได้กล่าวมาตอนต้นแล้วนะคะว่าหลายฝ่ายนั้นก็ตั้งใจที่จะร่วมมือกันทำตอนนี้มาเรื่องของการจัดการวัตถุอันตรายที่อาจารย์ได้ศึกษานะคะอาจารย์วราพันธ์คะแนวทางเรื่องของการประสานงานเพื่อที่จะสร้างความร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน่วยงานของรัฐระหว่างหน่วยงานของรัฐเองเนี่ยซึ่งมีหลายหน่วยงานที่รับผิดชอบตรงนี้นี่ควรจะเป็นยังไงค่ะดิฉันคิดว่าคงจะใช้วิธีทำความเข้าใจนะคะกันตั้งแต่ต้นว่าเราจะทำอะไรนะคะแล้วก็ช่วยกันวางแผนช่วยกันคิดวิธีทำงานแล้วก็กำหนดกรอบการทำงานแบ่งหน้าที่กันทำงานไม่ให้ซ้ำซ้อนกันแล้วก็อาจจะต้องมีผู้ประสานงานคอยติดตามบอกเล่ากันว่าขณะนี้ไปถึงไหนแล้วแล้วก็มาสรุปช่วยกันคิดช่วยกันสรุปในส่วนที่ทำร่วมกันเป็นระยะนะคะเรียนคิดว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยคงจะทำงานต่อไปได้ค่ะแล้วอย่างที่ทางอาจารย์สุชาตาได้พูดเรื่องของวัฒนธรรมการทำงานอาจารย์ตรงนี้อาจารย์มีความคิดเห็นยังไงคะค่ะที่อาจารย์สุชาตาพูดเมื่อกี้นี้ชัดเจนนะคะว่าเมื่อเราพบคนที่ตั้งใจทำงานใจกว้างเนี่ยนะคะแล้วก็ยินดีทำงานเนี่ยเราก็จะได้ผลนะคะก็เห็นด้วยว่าวัฒนธรรมเดิมอาจจะว่าค่อนข้างจะตีกรอบไปสักหน่อยเนี่ยตอนนี้ก็ชักจะเปลี่ยนละก็เริ่มเปิดขึ้นก็จะทำให้ช่วยกันทำงานได้มากขึ้นค่ะมาถึงอาจารย์สุชาตานะคะอาจารย์คะในส่วนของสังคมบ้านเราในปัจจุบันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าวัฒนธรรมการทำงานเนี่ยมันมีการเอื้อต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆไหมคะที่อาจารย์ที่ทำให้เรื่องของความแข็งแกร่งของประเทศนะคะเรามองกันในเรื่องของประเทศทีเดียวเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ดิฉันคิดว่าตรงนี้เป็นจุดอ่อนนะคะจุดอ่อนที่ว่าเราขาดความรู้เป็นฐานขาดการทำงานร่วมกันมันอาจจะเป็นวิธีคิดเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าในยุคที่ว่าถ้าเผื่อเราฟื้นฟูแล้วเนี่ยนะคะเศรษฐกิจจะกำลังดีขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยวิธีทำงานคงต้องเปลี่ยนคงต้องมีวิธีการที่ทำอย่างไรจะเกิดความร่วมมือกันมากขึ้นนะคะอาจจะเป็นในลักษณะเครือข่ายในลักษณะพันธมิตรในลักษณะอะไรก็แล้วแต่ที่
จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องจับมือกันแล้วก็มาคล้ายๆแลกเปลี่ยนในเชิงความเชี่ยวชาญแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนมุมมองอะไรต่างๆที่จะทำให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยเป็นองค์กรแห่งความเรียนรู้ก็คือเรียนรู้ไปตลอดไม่ใช่ทำอยู่แต่งานรูทีนแล้วมันก็จะทำให้จบจุดที่ตรงนั้นไม่เกิดความคิดอะไรที่งอกเงยต่อไปนะคะมันคงต้องมีการมองออกไปข้างนอกตัวเองให้มากขึ้นไปจับมือกับคนอื่นแล้วก็มองผลสำลิดของระดับประเทศเนี่ยเป็นหลักคงไม่ใช่มองผลสำลิดของตัวเองนะคะค่ะดิฉันอยากจะเสริมตรงนี้นิดนึงนะคะว่าส่วนที่พูดว่าเราจะทำงานร่วมกันได้นั้นที่จริงเนี่ยเราอาจจะแต่เดิมเราอาจจะขาดผู้ประสานงานขณะนี้เนี่ยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยเนี่ยได้ปฏิบัติหน้าที่นี้นะคะโดยพยายามรวบรวมคนที่ทำงานใกล้ๆกันเนี่ยมาช่วยกันคิดช่วยกันทำแล้วก็ขณะเดียวกันก็บอกด้วยว่าคนอื่นทำอะไรนะคะจะได้ไม่ทำซ้อนกันเนี่ยเรียนคิดว่าหน้าที่ที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยทำตรงนี้นะคะจะเป็นคืออาจจะเรียกว่าเป็นของใหม่ละมั้งนะคะแล้วก็จะเป็นประโยชน์ในอนาคตอย่างมากทีเดียวละค่ะค่ะในส่วนของอาจารย์วราพันธ์เองในฐานะที่อาจารย์ก็เป็นผู้ที่ทำการศึกษาวิจัยตรงนี้แนวทางแล้วก็วิธีคิดต่างๆที่อาจารย์ได้กล่าวมาแล้วที่จะนำไปสู่เรื่องของการพัฒนาประเทศตรงนี้อาจารย์มองว่าคนประสานงานเป็นส่วนสำคัญที่สุดนะคะคนประสานงานเป็นส่วนสำคัญขณะเดียวกันองค์ประกอบของคนทำงานในหน่วยงานต่างๆที่เปิดโอกาสอยู่แล้วแล้วก็ใจกว้างเนี่ยนะคะจะช่วยแล้วที่สำคัญก็คือว่าเราสื่อถึงกันประชาสัมพันธ์ให้รู้ซึ่งกันและกันนะคะมิฉะนั้นแต่เดิมเนี่ยอาจจะทำแล้วก็ไม่ทราบว่าคนอื่นทำอะไรทั้งที่อยากจะเปิดอยากจะใจกว้างแต่ว่าก็ไม่มีโอกาสนะคะไม่ได้สื่อถึงกันค่ะนี่สำคัญขออนุญาตเสริมนิดนึงตรงจุดที่อาจารย์วราพันธ์พูดถึงบทบาทของสกวเนี่ยนะคะก็อยากจะเรียนว่าเราอาจจะมีข้อได้เปรียบตรงที่ว่าเราเป็นหน่วยงานเชิงวิชาการแล้วก็เป็นหน่วยงานกลางนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเงินสนับสนุนด้วยฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นข้อได้เปรียบที่สามารถจะเชิญคนอื่นเนี่ยมาร่วมกันทำงานด้วยกันแต่ว่าวิธีเข้าไปหามันก็ต้องเข้าใจนะคะว่าต้องเป็นการทำงานเป็นทีมคงไม่ใช่ในลักษณะที่ว่าเขามาแค่เป็นคนให้ข้อมูลเท่านั้นคงไม่ใช่แต่ว่าต้องเป็นคนที่มาร่วมคิดร่วมทำแล้วก็เป็นเจ้าของงานด้วยกันแสดงว่าค่ะทุกปัญหาอันนี้เราไม่ได้ยกอันนี้เรายกกรณีศึกษาของเรื่องของการจัดการวัตถุอันตรายแต่จะมองว่าในทุกๆเรื่องใช่ไหมคะที่เกิดปัญหาตรงนี้นี่จะต้องมีการร่วมมือกันค่ะนะคะมันมีหลายๆเรื่องนะคะเรื่องเชิงประสานงานเนี่ยจริงๆสกวมีงานอื่นอีกที่ทำคล้ายๆอย่างเนี้ยที่จำเป็นจะต้องเข้าไปเพื่อที่จะดึงผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาร่วมกันทำงานค่ะตรงนี้พอมีผู้ประสานงานตรงนี้ทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยร่วมมือกันมากขึ้นรวมถึงมองเห็นภาพในเรื่องของการแก้ไขกันชัดเจนมากขึ้นหรือเปล่าคะอาจารย์มันควรจะเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ว่าการทำให้เกิดตรงนั้นก็ไม่ง่ายนักนะคะเพราะต้องเรียนตรงๆว่าเราก็ยังอยู่ในความคิดเดิมๆอยู่ว่าเขาจะมาทำอะไรเขาจะมาขโมยงานเราของเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยกำลังสงสัยว่าค่ะว่าจริงๆแล้วในการที่จะเข้าไปประสานงานกันตรงนี้เนี่ยผู้ที่เข้าไปแล้วว่าการดำเนินงานตรงนี้คงจะต้องเรียกได้ว่าอาศัยความสามารถที่ของท่านที่เข้าไปจริงๆนะคะอาจารย์วราพันธ์คงมีประสบการณ์ก็มีค่ะก็คงไม่เชิงเป็นความสามารถนะคงเป็นความอดทนแล้วก็เรียนคิดว่าส่วนที่เราทำสำเร็จก็เพราะน้ำใจจากคนอื่นนะคะเป็นส่วนประกอบด้วยค่ะอาจารย์สุชาตาคะเรื่องของการเรายกกรณีเรื่องของการปัญหาเรื่องการจัดการความปลอดภัยแล้วก็วัตถุอันตรายนะคะอาจารย์มองถึงแนวทางเป็นอย่างเป็นรูปธรรมตรงนี้เนี่ยว่าควรจะเป็นยังไงคะอย่างเป็นรูปธรรมในการแก้ไขในส่วนนี้สวก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะคะเพราะว่าเท่าที่ได้ศึกษาไปแล้วนั่นมันเป็นเพียงส่วนที่ไปดูว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนนะคะแล้วก็พอจะมองเห็นแนวทางแล้วเพราะฉะนั้นสวคงต้องสนับสนุนต่อที่จะทำงานนี้ต่อไปจนกระทั่งให้เกิดเป็นภาคปฏิบัติให้ได้นะคะซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีว่าอย่างน้อยมันมีคนทำคือถ้าเผื่อมีเงินอย่างเดียวแต่ไม่มีคนทำคนอย่างอาจารย์วราพันธ์ก็อาจจะไม่เกิดก็ได้นะคะดังนั้นมันก็มีทั้งสองส่วนแล้วก็บวกกับส่วนที่
หน่วยงานสำคัญเนี่ยมาร่วมด้วยซึ่งเราอาจจะยังได้ไม่ครบเราก็คงต้องพยายามต่อนะคะว่าพยายามไปทำยังไงให้เขาเชื่อแล้วก็เห็นด้วยว่ามันจำเป็นที่จะต้องมาทำงานด้วยกันค่ะไม่ใช่ในลักษณะมานั่งคุยที่โต๊ะแล้วก็ประชุมแบบกรรมการไม่ใช่นะคะต้องลงมือจริงๆเลยค่ะค่ะอาจารย์วราพันธ์คะตรงนี้เป็นไงคะค่ะก็เห็นด้วยนะคะค่ะแล้วในส่วนของการที่จะต่อยอดหรือว่าการทำถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยแนวทางต่อไปนี่นักวิจัยทำอะไรต่อคะอาจารย์ก็คงใช้แนวคิดที่เราจะช่วยกันทำงานนะคะต่อไปค่ะในเรื่องของวัตถุอันตรายนี่เหรอคะอาจารย์จริงๆแล้วเราคงใช้วัตถุอันตรายเป็นเรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่าส่วนที่เราคิดว่าจะเกิดประโยชน์นั่นก็คือว่าการประสานงานในการทำงานนะคะแม้กระทั่งในเรื่องอื่นๆก็น่าจะได้ประโยชน์เช่นเดียวกันกับที่อย่างที่อาจารย์เสวตาพูดเมื่อกี้นะคะค่ะตอนนี้นะคะเราได้เห็นภาพรวมในเรื่องของการวิจัยในส่วนของที่เรายกขึ้นมานะคะเรื่องของการจัดการวัตถุอันตรายในประเทศไทยรวมถึงเรื่องของการทำงานร่วมกันนะคะอย่างที่ท่านอาจารย์ทั้งสองเนี่ยได้ยกตัวอย่างมานะคะเรื่องของการสนับสนุนตรงนี้สกว.ก็ยังเป็นผู้สนับสนุนต่อไปไม่ใช่เฉพาะกรณีนี้ด้วยช่วงท้ายนี้นะคะอยากจะให้อาจารย์สุชาตาสรุปสักนิดนึงนะคะในส่วนของปัญหาลักษณะตรงนี้แล้วก็การดำเนินงานต่อไปด้วยค่ะจากกรณีนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ไม่ได้ว่าเริ่มจากศูนย์นะคะมันมีการสนับสนุนการวิจัยก่อนหน้านี้แล้วก็ทำให้เกิดความรู้ขึ้นแล้วเราก็นำความรู้ส่วนที่ได้สร้างไว้แล้วเนี่ยมาใช้ต่อนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการวิจัยมันไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วใช้ได้เลยแต่มันต้องมีวิธีคิดเหมือนกันว่าจะใช้อย่างไรตรงไหนจำเป็นตรงไหนควรจะต้องทำต่อนะคะเพราะฉะนั้นการที่จบโครงการวิจัยที่แล้วมานี้เนี่ยมันเห็นชัดว่าส่วนที่ยังเป็นประโยชน์ต่อเนี่ยเราก็ต้องทำต่อไปแล้วก็ผลักดันให้มันเกิดการใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นกว้างขวางขึ้นค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์วราพันธ์ค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์มีอะไรตรงช่วงท้ายรายการตรงนี้ไหมคะอาจารย์จะเสนอแนะหรือว่าจะสรุปอะไรตรงนี้ค่ะฉันก็คงสรุปเหมือนเดิมนะคะว่าในส่วนที่เราจะทำงานต่อไปนั้นเนี่ยต้องอาศัยความร่วมมือแล้วก็ความอดทนทำจริงทำจังนะคะแล้วก็ต่อเนื่องก็จะได้ประโยชน์ค่ะช่วงนี้นะคะรายการของเราค่ะขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านค่ะรองศาสตราจารย์ดร.วราพันธ์ด่านอุตรานะคะรวมถึงรองศาสตราจารย์สุชาตาชินจิตค่ะวันนี้ท่านได้มาให้ความรู้รวมถึงได้พูดถึงแนวทางเรื่องของการศึกษาวิจัยแล้วก็การที่จะนำมาสู่การร่วมมือกันนะคะของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในส่วนของการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะคุณผู้ฟังคะจากกรณีศึกษาในส่วนของการจัดการด้านวัตถุอันตรายในประเทศไทยนะคะอาจารย์ทั้งสองท่านก็พูดสอดคล้องกันทีเดียวนะคะว่าการที่จะแก้ไขปัญหาใดปัญหาหนึ่งนั้นไม่ใช่เพียงแค่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเท่านั้นนะคะจะต้องมีการร่วมมือกันและที่สำคัญนั้นผู้ประสานงานก็เรียกได้ว่าเป็นบุคคลสำคัญทีเดียวนะคะในส่วนของการที่จะมาให้ข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางด้านของงานวิจัยด้านข้อมูลข่าวสารความรู้ต่างๆที่เป็นข้อเท็จจริงนะคะแล้วก็หน่วยงานต่างๆนั้นก็จะได้มาร่วมมือกันแก้ไขปัญหาตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะของการที่จะเปลี่ยนภาพรวมของวัฒนธรรมการทำงานในยุคปัจจุบันนี้นะคะจากการที่ต่างคนต่างทำนั้นมาร่วมมือกันทำงานเราคงจะเห็นผลกันในเร็ววันนี้ค่ะ